She's Plurns, our interpreter and translator. Plurns, please say hi. ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ห้องสวยนะ อ่ะ เรา ทีนึง เป็นไงบ้างคะวันนี้พร้อมไหมคะ พร้อมครับ พร้อมครับ let's go Okay let's do it then let's roll let's roll Hi, I'm Mari from Boys Love Hub, and today I'm here with these guys who are the best surprise for this season in Brazil. Billy and Baby from the Sign the Series. So, guys, please say hi to our followers and Brazilian fans. Hi guys we are here Billy and Beth Hi everyone ครับผมสวัสดีครับก็บิลลี่กับเบฟนะครับจากเดอะไซน์ลางสังหรณ์ครับผม ฉันเชื่อในลางสังหรณ์มันคือลางสังหรณ์เดินทางให้พบเจอให้รู้ความจริงนั้นเป็นดังลางสังหรณ์มันคือลางสังหรณ์อดีตและอนาคตปรากฏให้ฉันได้รู้ความจริง Nice to meet you guys. So I will just follow the questions. So the first one, The Sign is a series that mixes fiction, action, and romance with a complex script. And you guys have been doing a great job. I have to say that. So what was it like for you when you first read the script? Like you read that and you think, okay, I have to do that, or I want to do that. The Sign นะคะเป็นซีรีส์ที่ผสมผสานระหว่างนิยายแล้วก็แอคชั่นนะคะความโรแมนติกแล้วก็มันทำให้บทบาทของตัวละครมีความซับซ้อนรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันทุกคนเนี่ยแสดงมาได้ดีมากๆทุกคนชอบมากนะคะอันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อได้อ่านบทครั้งแรกอะค่ะ คือต้องบอกว่าตอนอ่านนิยาย ครั้งแรกรู้สึกว่าโหตื่นเต้นมาก แบบมันมีทุกอย่างที่เราอยากจะทำในเรื่องนี้เลยไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นในเรื่องบู๊ในเรื่องแบบว่าแบบความรักแบบเรื่องอดีตชาติย้อนอดีตเล่นกับเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรู้สึกว่าครั้งหนึ่งชีวิตนักแสดงสำหรับพวกเราอยากทำมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาอ่านบทปุ๊บโอ้โหมันยิ่งใหญ่มาก มันเดือด ซีนแต่ละ มาก ซีนแบบเฮ้ยจะถ่ายได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเพราะซีนแต่ซีนเรียกได้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นลองเทคด้วยในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความยากตรงที่แบบว่าเรื่องเวลาเรื่องจังหวะทัมมิ่งต่างๆ มันต้องเป๊ะมากๆในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างออกมาได้แบบตัดต่อออกมาเป็นผลงาน ดีมาก แล้วแบบโอ้โหทีมงานลางสังหรณ์เก่งมาก Oh, okay. It's awesome. เบฟว่าชอบดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนที่แบบมีคดีความอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบชอบดูมากๆ แล้วถึงจังหวะที่แบบว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองอ่ะแบบคาแรคเตอร์ตัวเองอ่ะมันจะมาเหมาะมาตรงกับตัวทานที่จะได้รับบท พอเบฟได้อ่านนิยายนะเบฟรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ได้มีแค่สืบสวนสอบสวนเลยว่ะมันมีทั้งแบบเรื่องราวแฟนตาซีที่มันเกิดขึ้นในในเส้นเรื่องพาร์ทอดีตชาติอะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้มันต้องท้าทายมากแน่ๆแล้วทุกคนรอบตัวก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะสำหรับเรื่องแรกในการเป็นนักแสดงของเบฟแต่ว่าเรามาเลยพร้อมชนพร้อมสู้ครับ ก็เลยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่หรือเปล่าพอย้อนกลับไปมองอย่างเงี้ยครับ โอเคค่ะก็ he said he always So, congratulations, guys. It's amazing. It's really amazing. Thank you I so am much. loving it. So, really. So, okay, the next one is the series is about mythological spirits and destiny. I just said that. So, did you hear about these stories when you were growing up? And was it like to bring these characters to life? อย่างของเว็บนะ เรื่องราวที่มันเป็นตำนานเกี่ยวกับพุทธกับนาคเนี่ยครับ เชื่อว่าคนไทยแล้วรวมถึงเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างรู้จักและคุ้นชินในส่วนเนี้ยเว็บรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ในการมารับบทแต่ว่ารู้สึกว่าในส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่ในการสืบสวนคดีพิเศษอย่างเงี้ยยากกว่าอีก เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราไม่ได้คิดเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษนะครับผม
ก็ต้องใช้เวลาอย่างมาก แล้วก็รวมถึงการเวิร์กช็อปคลาสต่างๆด้วย ในการที่จะให้เราซึมซับความเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนคดีพิเศษได้อย่างแบบว่าใกล้เคียงมากที่สุด ค่ะ Okay. Billy, something? ผมรู้สึกว่าความยากของตัวละคร คือด้วยเป็นทั้งพญานาคและพญาครุฑเป็นสัตว์ในเทพนิยายเนาะซึ่งบางครั้งเราจะต้องถ่ายทอดเรื่องราวของเขามา ซึ่งมันจะต้องมีการเบสของตัวทั้งพญานาคพญาครุฑอย่างตัวพญาครุฑเนี่ยเขาก็เป็นนกเป็นเหยี่ยวเนาะแล้วก็ของพญานาคนี่เป็นงูซึ่งมันสามารถเอามาใช้ในการแสดงได้ด้วยเพราะว่าเราจะต้องเล่นเป็นพวกท่านด้วยในการที่แบบในพาร์ทอดีตชาติและรวมถึงในพาร์ทปัจจุบัน เราก็ต้องมีมุมนั้นด้วยในการถ่ายทอดเรื่องราวแบบคาแรคเตอร์ของตัวเราเองเราจะต้องมีความเป็นเหยี่ยวนะมีความเป็นแบบว่าสังเกตสายตาพฤติกรรมการจับอะไรต่างๆมีการแบบจิกหรือว่าตัวงูต้องมีการแบบการสัมผัสเลื้อยอะไรใดๆซึ่งสิ่งพวกนั้นนะเราก็เวิร์กช็อปกันเยอะพอสมควรรวมถึงในหมวดของตัวละครในพาร์ทปัจจุบันที่เบฟบอกคือในด้านของหน่วยปฏิบัติการพิเศษในตำรวจแบบนี้เราก็ต้องเพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอเราเป็นนักแสดงเราแบบทำอาชีพตรงนี้เราไม่ได้ทำอาชีพแบบเป็นตำรวจจริงๆเงี้ยเราก็ได้ไปเรียนไปฝึกซ้อมทั้งฟิสิกอลทั้ง mindset ทั้งอะไรต่างๆกายภาพในการที่เราจะต้องเล่นเป็นอาชีพของเขาซึ่งมันก็จะมี2พาร์ทที่เราจะต้องเอามา mix รวมกันทั้งพาร์ทอดีตและพาร์ทปัจจุบันครับ Oh, it's ใช่ไหมคะ ครับ pretty อะไร nice. นะครับ ก็ถือว่านาคค่ะก็คือเขาจะเน้นการสัมผัสถูกต้องไหมคะ เวลางูเวลาเราสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้ แบบ ใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึกในการที่ จากประสาทสัมผัสครับผม about the senses the touch Okay. can feel and Actually- everything Oh, it's like it's more than I can saw in the series, so it's very interesting actually. So it's very interesting yeah. Still talking about the first times. Evan Todd is your first drama together. The chemistry between the two of you is clearly undeniable. So what I want to know is what were your first impressions of each other, like the first met and the first impression. ค่ะก็พูดถึงเรื่องครั้งแรกๆเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเรื่องเนี้ยค่ะจะเป็นเรื่องแรกที่2คนได้แบบร่วมจอกันประมาณนี้แต่ทุกคนก็เคมีมันใช่มันรุนแรงแบบมันช่างกล้าเหลือเกิน ตาเหลือเกิน นะคะอยากรู้ว่าความประทับใจของทั้ง2คนที่มีต่อกันในตอนที่เจอกันเนี่ยค่ะคืออะไรประมาณนี้แล้วก็รบกวนแบบมันตอบเป็นช่วงสั้นๆนะคะจะง่ายขึ้นค่ะ นะครับตอนที่ผมเจอเบฟครั้งแรก คือ First saw มันจะ Babe มีความรู้สึกที่คุณเคยเจอใครที่แบบเจอปุ๊บแล้วเรารู้สึกไม่ดีไหมแต่ว่าเจอเบฟปุ๊บมันรู้สึกว่าเหมือนเรามีมวลความรู้สึกดีๆ ค่ะ ใช่ โอเค เหมือนแบบ แล้วเราก็รู้สึกว่า คนเนี้ยน่าแบบน่าค้นหาน่ารู้จักในการที่แบบ เขาจะมีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบในการที่เจอเขาแต่ละวัน เราอยู่ด้วยกันบ่อยมาก เพราะว่าเราทำงานด้วยกันแล้วก็แบบมีแบบทำกิจกรรมอะไรด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าอยากจะรู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีความรู้สึกที่แบบว่า ignore อะไรเลยนะมันเลยรู้สึกว่าเหมือนทุกอย่างก็ค่อยๆแบบเติบโตขึ้นแล้วมันก็ส่งผลในการทำงานของเราในซีรีส์ไม่ว่าจะการทำงานแบบเลิฟซีหรืออะไรใดๆเราสบายใจที่จะแบบอยู่กับเขาแบบอย่างน้อยในการทำงานที่มันเหนื่อยอะไรเงี้ยมีเขาอยู่ข้างๆก็ช่วยให้แบบ He said that he's very mysterious, so that's why he wants to know him more. So, so Okay. when it comes to work, it's easier because they spend time a lot together. Yeah. So the relationship is growing every day. So it We can helps see with that. the romance scene. So
That's important thing, right? Yeah. ตอนแรกนะครับที่แบบเว็บเจอบิลลี่อ่ะก็เรารู้มาก่อนอยู่แล้วว่าเราอ่ะจะได้มาทำงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม พอได้มาเจอตัวจริงอ่ะมันก็มีหลายมุมที่เราเราคิดไม่ถึงเหมือนกันว่า เขาจะเป็นคนแสดงออกในลักษณะนี้มันก็มีมุมแบบ เราจะเห็นเขาดูแบบโตๆเนาะมีความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามุมน่ารักมุมเด็กๆอะไรเขาเยอะมากนะครับแบบมุมแบบอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน เดี๋ยววีต่อไปก่อน โอเคได้ค่ะอืม แล้วก็แบบมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเบลรู้สึกว่าเฮ้ยเราสองคนอ่ะมันเหมือนเป็นคนที่เข้าหากันง่ายทั้งคู่นะแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์หรืออะไรบางอย่างมันทำให้ไม่เหมือนกันอ่ะสองคนเนี้ยมันไม่เหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบว่ามันน่าสนใจดีที่เราจะเบลนความเป็นทั้งสองคนอ่ะเข้าหากันให้ได้ แต่เว็บก็รู้สึกว่าถ้าเว็บทำได้หรือว่าถ้ามันเกิดขึ้นอ่ะ มันจะส่งผลดีต่อแบบในการทำงานแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนอย่างมากเลย and it's a little bit challenging to fuse the two together, to blend the two together. But if they actually can do it, it will benefit a lot with work. Yeah. It's a So challenging everything one. will go smoother. Sorry. Yeah. No, sorry. Just that. That's No, it. just my head. Okay. อะไรนะอยู่ด้วยแล้วสนุกครับ He has a lot of fun around him, like he's happy around him. Okay. We would like to know if you have studied any reference to create your characters in series or films, even if not from the Y industry. ไหมคะ มีครับ คือ I do. เอาของเว็บก่อนแล้วกัน เพราะว่าน่าจะค่อนข้างยาว เพราะว่าตัวทานเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนคดีพิเศษ แล้วเขาต้องมีเซนส์ลางสังหรณ์ที่มันเป็นซิกเซนส์ของเขาด้วย ซึ่งเราไม่สามารถยึดคาแรคเตอร์ตัวไหนๆที่มันแบบว่าเคยมีมาแล้วได้เลย อ๋อ มันเลยต้องทำให้เป็นเหมือนการหยิบบางส่วนของคาแรคเตอร์นี้มาผสมกันทำให้เว็บจะต้องทำแบบคาแรคเตอร์observe เยอะพอสมควรครับ แล้วก็บวกกับความเป็นตัวเองที่มันค่อนข้างต่างจากคาแรคเตอร์มากๆด้วยอย่างเงี้ยต้องทำกันบ้านแบบค่อนข้างเยอะเลย แต่มันก็จะมีหนึ่งคาแรคเตอร์ที่มันสอดคล้องกับทานเลยก็คือตัวแวนด้าครับ อ๋อแวนด้าค่ะ แวนด้าในมาเวลครับ อันเนี้ยคือมันจะมีส่วนหนึ่งเลยที่มันจะใกล้กันก็คือ ภาพที่เวลาเขาเห็นในหัว จะมีแต่เรื่องร้ายๆที่มันจะเกิดขึ้น ในส่วนนี้ก็คือแบบว่านำมาใช้ได้เลย แล้วมันจะทำให้คาแรคเตอร์ของทานอะแบบรู้สึกเจ็บข้างในมากๆ แต่การแสดงออกก็ไม่เหมือนกับเวนด้ามันก็ต้องไปหาคาแรคเตอร์อื่นมาทดแทนอะไรอย่างเงี้ย Really? ของผมก็คือด้วยตัวละครนิสัยของตัวละครครับมันต่างจากผมมากๆเลยทำให้การดูคืออย่างตัวพญาเนี่ยก็จะมีความแบบใจร้อนมุทะลุไม่พอใจอะไรคือพูดตรงๆเป็นคนโต้งๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแค่ตัวคาแรคเตอร์ครับผมก็ต้องไปดูว่าแบบคือเราเป็นคนที่แบบเย็น อืม ไม่ค่อยพูดตรงๆ ไม่กล้าที่จะแบบพูดแล้วจะทำให้กลัวแบบคิดมากในการที่แบบพูดอะไรไปแล้วแล้วจะทำให้คนที่เราได้ยินที่เขาได้ยินเนี่ยมันเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแบบแคร์ความรู้สึกของคนที่เราคุยด้วยมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุภยาคือเขาจะพูดไปเลย ซึ่งมันก็ต้องไปดูคาแรคเตอร์หลายๆตัวมากๆเลยแบบว่าแบบอย่างหนังแบบผมไปดูเรื่องนี้แบทแมนดาร์กไนท์แบบแบทแมนในเวอร์ชันของคริสโตเฟอร์โนแลนอะไรอย่างเงี้ยไปดูมูดแอนโทนของตัวละครแบบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันต่างจากตัวผมมากครับแล้วก็แต่ว่าในคอจริงๆแบบว่าเส้นแบบคอข้างในจริงๆของตัวพญาครับคือเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นโปรเทคเตอร์เป็นแบบเป็นคนที่แคร์
คนที่อยู่รอบข้างของเขามากๆแต่แค่ในการสื่อสารของเขาอ่ะมันเป็นแบบนั้นเป็นคนตรงๆเป็นคนแบบโต้งๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวคอของตัวพญาจริงๆแล้วมันก็คือแบบอารมณ์เหมือนแบบแบ็คแพนเตอร์หรือแบบกัปตันอเมริกาที่เราแบบว่าอยากจะโปรเทคคนของเราแบบเรารักคนของเรามากๆเขามีความยึดมั่นในความถูกต้องความยุติธรรมอะไรแบบนี้ด้วยครับ it gives the vibe of Black Panther, Captain America. Okay. So It's a lot of love Marvel people. here. Yes, Yeah. heavy influence. Yeah. So like aim for justice. Okay. something like that. It's the two characters is very complex. So like Complex. it's a hard question. So Idol Factory, your company, was founded by Saint, and Saint has always been active in the industry. Like here in Brazil, we love Saint, and we watching like every like work from him. So was there any advice you personally received from him to design? เยอะนะ เยอะเยอะ เยอะอย่างเซนคือเขาจะเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรสายมูสายแบบว่าสายแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำหลายๆอย่างเพราะเรื่องเดอะไซน์เนี่ยก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเซนก็แนะนำในเรื่องในการแบบไหว้หรือทำพิธีอะไรต่างๆบูชาสิ่งแบบนากากับการูด้าครับพญาครุฑพญานาคอย่างเงี้ยให้แบบต้องแบบเป็นไปตามสเต็ปในการบูชาอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการแสดงเขาแนะนำตลอดอยู่แล้วเขาแนะนำพวกเราตลอดเพราะว่าเขาถือว่าเป็นรุ่นพี่ของพวกเราด้วยถึงแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าผมนะแต่ผมก็มองเขาเป็นแบบเป็นรุ่นพี่ในวงการอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็แนะนำเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยแบบมันเหมือนแบบพี่แนะนำน้องครับฟิลนั้นมันไม่ได้ฟิลว่าแบบซีอีโอหรือว่าเจ้าของบริษัทมาแนะนำอะไรเราเงี้ยเซนก็จะเป็นฟีลแบบพี่น้องแนะนำในการ It's nice. ได้ครับ It's comfortable. พูดอะไรนิดนึงได้ไหม ได้ครับ ได้ของเว็บนะพี่เซนก็เหมือนบิลลี่เลย ก็แนะนำเว็บอยู่ตลอดทุกเรื่องเลยในการทำงาน แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เว็บชอบมากๆนะก็คือการที่พี่เซนอ่ะเขาอยู่วงการมาก่อนแล้วเขามีคอนเนคชั่นมากมายเลย แล้วเวลาเขาไปเจอคนดีๆอ่ะเขาจะเหมือนอยากให้เราไปรู้จักด้วยอ่ะอย่างเช่นคุณครูที่มาสอน acting เราอย่างเงี้ยครับ คือเขาไปเรียนด้วยประสบการณ์ของเขาเองอ่ะแล้วเขารู้สึกว่ามันดี แล้วเขาก็อยากให้น้องๆทุกคนอย่างเงี้ย ได้สัมผัสประสบการณ์อย่างนั้นบ้าง Oh, it's nice. It's a good seal. It's a good one. Okay. Now I want to know your personal things, but it's about the characters. Okay. I like to know among the signed characters, which character do you like most, and which do you like least? It's just the character, not the person. ชอบจริงคือชอบหมดเลยอ่ะตัวละครทุกตัวละครของเดอะไซน์คือมันขาดอะไรไปไม่ได้เลยอ่ะมันคือทุกอย่างมันคือความกลมกล่อมของเนื้อเรื่องทำให้เรารู้สึกว่าชอบทุกตัวเพราะทุกตัวละครนะเขาก็มีเหตุผลของเขาเอง ไม่ใช่ว่าฝั่งร้ายเขาก็จะไม่มีเหตุผลคือในเรื่องราวสังหรณ์เนี่ยตัวร้ายเขาก็มีเหตุผลของเขามีการเติบโตเผชิญอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะแบบเขาโตมาแบบเนี้ยแล้วเขาก็ต้องมาเจอกับตัวแบบฝั่งแบบพวกเราแบบเนี้ยซึ่งมันเหมือนว่าอย่างเวลาแบบสืบสวนสอบสวนอย่างเงี้ยมันก็คือแบบเอาแบบความเชื่อมาชนกันในการ investigate แบบกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าชอบทุกตัวละครเลยเพราะทุกตัวมีมิติที่น่าค้นหาทุกตัวเลยครับ So yes. Okay, I will accept that. Baby. ของเว็บนะครับ ก็เลือกยากมากจริงๆนะแบบเลือกแทบจะเลือกไม่ได้อะว่าชอบตัวละครไหนเลย แต่ถ้าสมมติว่าให้คิดว่าถ้าไม่ได้รับบทเป็นทานอยากรับบทเป็นใครอ่ะอันเนี้ยมีตัวละครมีคาแรคเตอร์หนึ่งคืออยากลองเป็นเขาสัก1 วันก็คือ
ชโลธรครับ คุณหมอชโลธรเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบซับซ้อนมากๆอ่ะ ข้างในคือพี่เฮงทำไว้ได้ดีมากๆจนเป็นรู้สึกว่าโอ้โหแบบ อยู่มาเป็นพันปี ข้าง แล้ว ใน นะ คิดอะไรอ่ะแบบเราอยากสัมผัสจังเลยว่า การเป็นชโลธรเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ But if you ask me if he can be someone for a day, Mm. he wants to be Chalothon, the doctor, because Okay. Kun Heng did very good job, very complicated, Yeah. mysterious. Like you can actually know what he's thinking. Mm. Yeah. Very interesting. Okay. I don't like him. Ah, I personally don't like him. นั่นแหละครับ But yeah, มัน I can feel. มันเป็นอะไรที่แบบ พี่เฮงทำให้แบบทุกคนน่ะไม่ชอบคาแรคเตอร์นี้ได้ เพราะว่าเขาเข้าถึงมันแบบ เข้าถึงจริงๆอ่ะ แล้วแบบ like อยู่มาเป็น he พันปีเนี่ยเราอยากรู้ว่าคนที่อยู่เป็นพันปีมาแบบชาติเนี่ยเขามีความคิดยังไง because he actually getting it, like he got into the Yeah. role, so people I don't like him. So because he did so well. Yeah, People yeah, believe it's it. because he's so well. Wow. The Yeah, character? and he also said For me, he it's a wants to no. know. No. It's a no. No, it's a no. Okay. Guys, personally, do you have something similar with your character? ความที่ทานเขามีซิกเซนส์มันทำให้หลายอย่างเขาจะต้องตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณของเขา เพราะว่าเขาไม่สามารถแบบอธิบายหรือว่าเล่าเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้กับคนอื่นได้ ซึ่งเวฟเองอ่ะใช้ในจุดนี้แบบเยอะมากๆในชีวิตจริงนะครับ ในการที่จะใช้สัญชาตญาณของตัวเองในการตัดสินใจว่าทำอะไรดี ไม่ทำอะไรดีชอบแบบไหนอยากกินอะไร วันนี้แบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเบลค่อนข้างจะเป็นคนฟุ้งนิดนึงเพราะว่าใช่เพราะว่าด้วยความที่แบบเราเรียนสาขานิเทศมาด้วย มันก็เลยทำให้เราได้ฝึกสกิลในด้านเนี้ย อยู่ตลอดครับก็จะมีความใกล้เคียงกับฐาน It's nice. It's nice. I think maybe I'm also like that. ส่ Really? วนของผมนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือผมรู้สึกว่า เป็นความถูกต้องในการที่เราจะทำอะไรบางอย่าง ที่ผมคือตัวผมเองกับตัวพยาที่เหมือนกันมันแบบ คือแบบเวลาเราจะทำอะไรบางอย่างอะแล้วหรือว่าใครจะทำอะไรบางอย่าง ถ้ามันไม่ถูกต้องหรือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีและส่งผลต่อคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบสะกิดใจในการที่แบบทำไมวะมันต้องเป็นแบบนี้สิวะมันแบบอะไรแบบเนี้ยครับ Okay. แบบว่าใครแบบสมมติเราอยู่กันเป็นกลุ่มครับ แล้วถ้าไอ้คนเนี้ยไปพูดอะไรไม่ดีส่งผลให้กับไอ้คนเนี้ย เราในใจเราจะแบบพูดทำไมวะ พูดให้แบบทำร้ายจิตใจทำไมวะ ถ้าไม่พอใจก็ทำแบบนี้สิถึงจะถูกอะไรอย่างเงี้ย แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างของเขา Oh, Like that, because he's very caring person. caring person. Yeah. Yes. It's cute. เลยทำให้แบบว่าบางครั้งเลยแรงเองเลยตัวพยานะบางครั้งก็เลยแบบเป็นคนจัดการแรงไปสั่งแทนเลย Now I'm going to ask each of you a question, okay? So Okay. first, Billy. If Paya could do whatever he wanted to Charlatan, the doctor, in the next episode for us, I think it's episode 10, maybe 11. 11, I think it's 11. Okay, what do you think he would do? อันนี้เป็นการสปอยหรือเปล่าครับ หรือว่าในความคิดของผม Is it a spoiler or No, In his- it's just his what he opinion? wanted to do. He ทำอะไร convenient like what he think that Paya wanted to do, but it's not a spoiler. โอเคก็คือผมอยากให้ไปพูดกับตัวชโลธรให้เขาเข้าใจว่าท
ทานไม่ได้รักเขานะ เขาจะได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่เขาแบบอยู่กันมาเป็นพันๆปี แล้วเขาจะต้องมาตามแบบล้างแค้นแบบวนเวียนอยู่อย่างแบบนี้ครับผมพูดให้เขาเข้าใจแล้วก็ให้เขายอมรับให้ได้ โดยที่ไม่ได้ใช้กำลัง อ๋อทำไมนะคะ Okay, it's actually it's pretty nice to him, but okay. Now, baby, do you think Turn will really be able to stop being a cop and move back to live with his grandmother? Like in the last episode, we heard that like, oh, I want to back to live with my grandma, and I'm like, oh, I don't think that. So, อืม hmm. ไม่ได้ครับบอกเลย ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าการที่เขาได้มาเป็นตำรวจอ่ะเขาได้พบเจอคนดีๆ ที่มันมาอยู่ข้างเขาแล้ว แล้วเขาได้มาเจอพญาอย่างเงี้ย แล้วมันกลายเป็นว่าบ่วงของชีวิตของเขาอ่ะมันผูกกันไปแล้ว อืม ถ้าสมมติว่าเขากลับไปอยู่กับยายอ่ะ ไม่รู้ว่าอันตรายอะไรจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวที่เหลือคนสุดท้ายสำหรับเบฟนะเบฟคิดอย่างนี้ การที่เขายอมที่จะแบบว่า โอเคอยู่ห่างจากครอบครัวแล้วอยู่กับคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อย่างพยางเนี้ยโอเคกว่า อ๋อโอเคค่ะ I don't think so I don't think he can Yeah, go back me too. how can I say that this situation Hmm. leads him to the good person like Paya Yeah. and so their soul their destiny now is bonded so you shouldn't break the bond right Yeah. I think Yeah. I think it's it. So guys, do you know something about Brazil, and how do you guys feel knowing that your work is getting fans here on the other side of the world, because people here are crazy about your series and about you? So ดีใจและรู้สึกขอบคุณมากครับ ที่หลังสังหรณ์ของพวกเราทำให้ทุกคนมีความสุขได้แบบนี้ครับ หนึ่งสิ่งเลยคือเบฟอะชอบมากเพราะว่าประเทศบราซิลเป็นประเทศที่สวยมาก แล้วก็ครั้งหนึ่งก็คืออยากจะไปให้ได้มากๆครับ ริโอเดเจเนโร okay, we are waiting for you guys. We're waiting for it. พร้อมต้อนรับค่ะ Please, เรียน Kane. เชิญ Yeah. So guys, please leave a message for Boys Love Hub fans and Brazilian fans, please. ครับผมก็อยากผมบิลลี่กับเบฟนะครับ เป็นตัวแทนของนักแสดงเดอะไซน์หลังสังหรณ์นะครับ อยากฝากต้องบอยเลิฟให้กับพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ อยากใครที่อยากจะมารู้จักกับพวกเรา แล้วก็อินเทอร์วิวแบบพิเศษแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามบอยเลิฟได้นะครับผม and don't forget the hashtag boy love hub X Yeah. Billy Babe. Well, See you. So if you want to know more about the exclusive interviews and everything, go to Boys Love Hub. Okay? thank you guys. Very thank you. I just wanna teach you a phrase in Portuguese, or last one thing, okay? So repeat after me. Obrigado, Obrigado Brasil. Brasil Obrigado, Brasil. Is thank you, Brazil. Obrigado Brasil Yeah. Esperamos Esperamos ver ver vocês vocês logo. logo. Yeah. Logo. Amamos Amamos vocês. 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 Amamos vocês. It's love you. Love you. Amamos Amamos vocês. vocês. Yeah. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bye, guys. Ciao, ciao. Bye, So- bye. Bye. Thank you, Ciao, ciao. guys. Very thank you for your Thank time. Thank you for the interview. It's a good time. You're welcome. Thank ขอบ you คุณ so นะคะ ที่มาร่วมสัมภาษณ์นะคะ แบบดีมากเยี่ยมมากเลยค่ะ much ครับขอบคุณนะ ค่ะ Ciao, ciao. Bye, bye. Ciao, ciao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 . บ๊ายบาย